ใครชนะทุกอย่างหรอกแต่สุดท้ายแล้วผมกล้าทำไงไม่ใช่ว่าผมคิดแต่ผมไม่ได้กล้าทำใช่ผมจะเสียใจมากกว่าถ้าผมมองกลับมาแล้วผมทำไมวันนั้นเราไม่อยากทำสิ่งนี้วะตอนนั้นแบบกลัวอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างที่มันพลาดมันก็จะนำไปสู่เส้นทางที่มันใช่ไปเรื่อยๆหมายถึงว่าถ้าเราพลาดสัก10 ครั้งเราก็แค่เรียนรู้จนมาถึงสิ่งที่มันจะสักเซสได้ในสักวันอย่างเงี้ยดีใจที่ได้ทำมากกว่าแต่จะรู้สึกเสียใจถ้าไม่ได้ทำสิ่งนั้นมากกว่ารู้สึกว่าบุ๊กเก่งมากครับที่ผ่านแบบว่าหลายๆปัญหามาได้ผ่านบุ๊กว่าสิ่งที่ยากที่สุดเลยคือผ่านกับตัวเองครับบุ๊กว่าหลายๆคนเป็นแหละบางทีมันกดดันตัวเองบุ๊กว่าพอโตขึ้นทุกคนมีเรื่องกดดันอยู่แล้วครับถ้าสมมติใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นที่พึ่งให้ใครไม่ได้ไม่เป็นไรเลยนะจริงๆเราดูแลตัวเองไม่ลำบากใครบุ๊กว่าก็เก่งมากๆแล้วครับรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่แบบผ่านไปไวมากๆอะไรที่เคยคิดไว้ตอนต้นปีบางอย่างสิ้นปีแล้วผมยังไม่ได้ทำก็มีอะไรเงี้ยครับใช่รู้สึกแบบเวลาแบบผ่านไปไวมากจริงครับคิดว่าตัวเองบาลานซ์ดีแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีบางเรื่องที่โอเคเราก็ performance ไม่ดีเท่าไหร่ใช่แบบบางทีก็ขี้เกียจบ้างบางทีก็วันนี้ก็แบบอาจจะด้วยเรื่องสุขภาพบ้างบางทีก็ขี้เกียจจังอะไรอย่างเงี้ยก็มีครับใช่ผมก็แบบมีมุมนั้นเหมือนกันเลยครับใช่บางเป้าก็ไม่เสร็จเหมือนกัน สมมติว่าหวังไว้สัก5 เป้าได้แค่3อะไรเงี้ยอีก2 เรื่องยังทำไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยโหพอฟอร์ดพูดมาก็ก็จริงครับมันไวมากจริงๆครับแป๊บเดือนธันวาอีกแล้วอะคือล่าสุดบุ๊กจำได้ว่าบุ๊กยังพาพ่อแม่ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นอยู่เลยครับแป๊บเอ้าธันวาอีกแล้วมันไวมากครับแล้วก็ถ้าเหมือนที่ฟอร์ดบอกจริงๆแหละก็บุ๊กก็มีหลายอย่างที่บุ๊กคิดว่าจะทำแล้วแบบว่ามันผ่านไปไวจนแบบเรายังไม่ได้ทำมันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยความที่งานที่เข้ามามันก็เป็นงานที่เราสนใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราอยากทำไปหมดทุกอย่างเลยไอ้เรื่องนี้ก็อยากเล่นไอ้นี่ก็อยากทำมันก็เป็นโอกาสดีๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่าเราไปบอกว่าโอกาสมันมาในจังหวะที่เราอาจจะเวลาไม่ได้แต่คือตอนนี้มันก็ยังได้ฮะเพราะเราก็เป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเราก็ควรเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักแล้วเราก็ไปจัดการเวลาให้มันดีขึ้นใช่เรื่องอื่นก็เดี๋ยวค่อยรอเวลาก็ได้อะไรเงี้ยยังทำสิ่งที่ตัวเองคิดว่าอยากจะทำเมื่อปีที่แล้วไม่หมดยังไม่หมดเลยครับใช่แต่ว่าก็รู้สึกดีแล้วที่เราได้เริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เราก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยไปซะทุกอย่างอะไรเงี้ยครับใช่ครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับก็ด้วยเวลาด้วยอะไรด้วยเราก็บางทีเราก็ยังจัดการมันได้ไม่ดีพออะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่าก็เก่งมากๆแล้วครับผมก็รู้สึกโตขึ้นแล้วก็รู้สึกนิ่งขึ้นถ้าอย่างช่วงแรกๆที่เข้ามาเราจะรู้สึกแบบว่าบางสิ่งบางอย่างก็ยังปรับตัวไม่ค่อยได้ตอนนี้เราก็เหมือนปรับตัวมาได้ประมาณนึงแต่ว่าเราก็ยังตื่นเต้นกับทุกอย่างอยู่อะไรเงี้ยครับใช่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับกับงานอะไรพวกนี้หรือว่าบางทีไปเจอคนหรือว่าอะไรเงี้ยก็ยังไม่ชินนะฮะก็ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะใช่ก็สำเร็จประมาณนึงอะไรเงี้ยใช่เป็นแบบถ้าเป็นบันไดก็ถ้าเริ่มจาก5 ปีที่แล้วก็อาจจะขั้น1วันนี้ก็อาจจะมาแบบขั้น3อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็อาจจะมีเป็น100 ขั้นใช่ยังมีให้ปีอีกเยอะเลยครับใช่ก็จริงๆได้เรียนรู้หลายๆอย่างมากเลยครับใช่แล้วก็รู้สึกว่าเราก็มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นครับผมแล้วก็รู้สึกว่าผ่อนปลนกับตัวเองมากขึ้นด้วยครับสมัยก่อนบุ๊กเป็นคนที่แบบว่าบุ๊กเคยปล่อยปละละเลยตัวเองมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ไปสติ๊กมากช่วงหนึ่งแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าเราเริ่มหาตรงกลางได้แล้วครับเราเริ่มรู้ว่าบางอย่างเราก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้หรือบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องแบกรับมันไว้คนเดียวก็ได้ครับใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกเราไม่จำเป็นต้องรับอะไรมาทุกอย่างอะครับหรือเราไม่จำเป็นต้องแอคทีฟตัวเองมากจนเกินไปหรือจนทำให้ตัวเองกดดันเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับดีครับดีมากเลยรู้สึกว่าเหมือนเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นนะครับพอเราได้ลดโซเชียลลงได้ไปฟังหลายๆอย่างน้อยลงความคิดเห็นทั้งดีทั้งร้ายแหละครับน้อยลงพอเราเจอความคิดเห็นดีใช่ไหมบางทีเราก็เอามาแบบบางทีก็รู้สึกตัวเองเหลิงหรือความดีความรู้สึกร้ายๆอย่างเงี้ยบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราด้อยค่าตัวเองอะไรเงี้ย
ใช่ซึ่งตอนนี้บุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กจัดการตรงนี้ได้ดีขึ้นครับเราลดการฟังน้อยลงแล้วก็มาฟังตัวเองเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันผ่านมาเยอะจริงๆครับมันผ่านมาทั้งแบบว่าทั้งคิดมากจนแบบว่าจนบางทีเรานอนไม่หลับหรือว่าคิดมากแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับจนบางทีมันท็อกซิกกับตัวเองมากๆอะครับเรารู้สึกดีที่เราผ่านมันมาได้อะครับแล้วเราก็จัดการมันได้ดีขึ้นบุ๊กปลดล็อกตัวเองได้เพราะบุ๊กรักตัวเองมากพอแล้วมั้งครับใช่บุ๊กรู้สึกว่าเราเรามีชีวิตเดียวอะครับใช่เราไม่จำเป็นต้องไปรู้สึกแย่กับอะไรอย่างอื่นที่มากระทบเราที่แบบมาเบี่ยงเบนเราอะไรอย่างเงี้ยครับเรามีโฟกัสของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มุ่งไปในจุดที่เราต้องการนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ฟังความคิดเห็นของใครเลยนะครับเราก็เอาความคิดเห็นนั้นมาใช่มาเบรนกับตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมอะครับก็รู้สึกดีนะครับก็รู้สึกว่าเราก็โตขึ้น แต่ก็อย่างที่บอกว่าผมก็ยังมีอะไรอีกเยอะที่ผมรู้สึกว่าผมยังต้องพัฒนาใช่แต่ว่าถ้าพูดถึงอินไซต์ก็แฮปปี้ดีครับอะไรเงี้ยก็กินอิ่ม นอนหลับทำงานมีความสุขมาทำงานก็เหมือนได้มาเจอเพื่อนอะไรเงี้ยมันเป็นงานที่เราชอบด้วยเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ต้องเหนื่อยต้องฝืนหรือว่าอะไรเงี้ยเราเอนจอยด้วยอะไรเงี้ยใช่ผมอาจจะเป็นฟีลแบบผมเฉยๆตั้งแต่แรกอยู่อะหมายถึงว่าคือผมไม่ได้รู้สึกว่าผมมาอยู่จุดนี้แล้วผมเหมือนถ้าเป็นภาษาบ้านๆก็เหมือนกับหลงหรือว่าขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคือผมมาเบสออนมาจากไม่มีอะไรอะไรเงี้ย เราก็จะคิดมาเสมอว่าอีก10 ปีต่อจากนี้เดี๋ยวคนก็ลืมเราแหละช่วงนี้มันเป็นเหมือนช่วงฮันนีมูนที่คนยังแบบที่เรายังอยู่ตรงเนี้ยที่แสงยังมาส่องมาถึงเราอะไรเงี้ยพอวันหนึ่งเดี๋ยวมันผ่านไปมันก็เราก็ระยะเวลามันจะกลืนบางสิ่งบางอย่างเองแหละเราก็แค่รู้สึกว่าวันนี้เราทำงานเราโฟกัสแค่ตัวเราแฮปปี้กับสิ่งที่เราเจอแค่นี้ก็มีความสุขแล้วแต่ว่าผมไม่ค่อยแบบยังไงไม่ค่อยคิดอะไรที่มันเหลืออะไรเงี้ย ใช่เพราะโฟกัสเป็นตอนๆไปใช่อะไรเงี้ยอดีตมันก็ผ่านไปแล้วอนาคตมันก็ยังมาไม่ถึงผมก็อยู่แค่ปัจจุบันก็แค่ทำปัจจุบันให้มันดีมันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยมีคนบอกผมว่าผมว่า มีอยู่2 อย่างเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆคนที่ไม่ได้สนอะไรเลย ผมว่าก็แล้วแต่เรื่องครับแต่ผมว่า mindset ผมค่อนข้างแข็งแรงใช่คือผมก็เป็นคนเชื่อมั่นในบางสิ่งบางอย่างประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยคือผมเชื่อว่าถ้าเรา work hard มากพอเราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการใช่ครับรู้สึกว่าการที่เรามาอยู่ตรงเนี้ยมันอาศัยโชคด้วยมันอาศัยความสามารถด้วยมันอาศัยแบบจังหวะชีวิตด้วยอะไรเงี้ยมันอะไรหลายๆอย่างรวมกันใช่ครับแค่รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกแฮปปี้ที่ยังอยู่ตรงนี้แค่ทุกวันนี้แบบว่ามาทำงานได้เจอคนที่ดี ได้เจอคนรอบข้างที่ดีอย่างเงี้ยได้เจอพลังงานดีๆแค่นี้ก็โอเคแล้วฮะความสุขของผมเหรอครับความสุขของผมก็คงเป็นเรื่องพลังงานแหละที่แบบว่าพลังงานหมายถึงว่าเวลาเราคือบางทีคือผมเคยได้ยินรุ่นพี่ผมบอกมาว่าการที่คนเราเนี่ยจะรู้สึกซิงค์อะไรต่อกันบางทีมันมีคลื่นบางอย่างที่มันแมทกันคนที่บางคนที่เราไม่ชอบหรืออะไรเขาอาจจะมีคลื่นไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบจูนหรือว่าหาทางมาปรับให้มันเข้ากัน ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้าเราทำงานเนี่ยเราเหนื่อยกายอะเรายังแบบเรายังนอนหลับได้ตื่นมาอีกวันหนึ่งมันก็หายเหนื่อยแหละแต่ถ้าสมมติว่าเราทำงานแล้วเราแบบรู้สึกว่าเหนื่อยกับคนอะไรเงี้ยเนี้ยมันยากนะเรื่องจิตใจแต่ว่าผมมาโชคดีที่ว่าผมแบบเจอแต่คนดีๆมันก็เหมือนการมาทำงานผมก็เลยมีความสุขอะไรเงี้ยผมก็แบบอยากมีความสุขอย่างนี้ไปนานๆเลยครับใช่เท่าที่แบบว่าเท่าที่จะอยู่ไหวอะไรเงี้ยก็อยากมีความสุขนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเวลามันผ่านไปไวมากจริงก็คือทำงานมาทั้งปีมีความสุขมากเลยได้เจอคนนู้นได้เจอคนใหม่ๆอะไรเงี้ยได้เล่นบทแบบนี้ได้เล่นอีกแบบหนึ่งเงี้ยแฮปปี้มากครับได้ทำสิ่งที่อยากทำใช่เวลาตัวเองให้ก็มีความสุขจากสิ่งเล็กๆก็มีกลับกลับไปที่บ้านได้เล่นกับแมวมาอ้อนแค่นี้ก็มีความสุขแล้วใช่ได้ดูหนังที่ชอบวันว่างได้ไปฟิตเนสเนี่ยแค่นี้ผมแฮปปี้แล้วคือผมก็เคยถามตัวเองว่าสุดท้ายแล้วชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จต้องมีบ้านต้องมีนู่นต้องมีนี่ผมก็มานั่งคิดว่าตัวเองตอนนี้มันก็ตัวคนเดียวเนาะถ้าเราซื้อบ้านจริงนี่คือเราซื้อเพราะว่าเราอยากมีจริงหรือว่า
คนทุกคนรอบๆข้างเราเขาเริ่มมีกันแล้วเรายังไม่มีแล้วเราอยากมีเหมือนเขาบ้างเราพร้อมในเชิงที่ว่าโอเคทุนทรัพย์เรามีเราจะซื้อเราก็ซื้อได้ แต่เราซื้อมาเรายังไงต่อตอนเนี้ยเพราะตอนนี้เช่าบ้านอยู่เช่าคอนโดอยู่ก็อยู่ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอีก10 ปี15 ปี20 ปีต่อเนี้ยเราจะยังอยู่ตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพอมาย้อนดูตัวเองเราชอบชีวิตในเมืองจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบเราซื้อเพราะว่าเราอยากจะมีจริงหรือว่ายังไงกันแน่แต่ตอนนี้ตอบตัวเองได้แล้วว่าโอเคที่ช่วงก่อนอยากมีเพราะว่าเราไม่มีแล้วเราเลยอยากได้คือแต่ตอนนี้รู้สึกว่าสิ่งที่อยากทำก็คืออยากปั้นตัวเองไปก่อนอะไรเงี้ยอยากเอาสิ่งที่ได้มาตอนเนี้ยเอาไปต่อยอดให้มันได้เยอะที่สุดส่วนเรื่องนั้นอ่ะคือถ้าสมมติว่ามันพร้อมทั้งด้วยระยะเวลาหรือว่าอะไรนะค่อยว่ากันบุ๊กรู้สึกว่าความสุขเอาจริงๆมันอยู่ที่เราเลยนะครับบุ๊กไปเจอทวิตหนึ่งบุ๊กทวิตใช่ไหมครับเพิ่งทวิตไปบอกว่าแป๊บเดือนธันวาอีกแล้วเป้าหมายที่เราตั้งไว้ยังทำไม่เสร็จเลยใช่ครับแล้วบุ๊กก็บอกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขในเดือนธันวานี้นะครับแล้วก็มีทวิตหนึ่งครับมาตอบบุ๊กใต้ทวิตแหละบอกว่าถ้าสมมติความสุขไม่อนุญาตให้เรามีความสุขจะทำไงจริงๆบุ๊กคิดกับคำถามนี้เหมือนกันนะอย่างเราอยู่ในจุดที่ความสุขอนุญาตให้เรามีความสุขครับบุ๊กเข้าใจมากๆเลยนะสุดท้ายแล้วความสุขบางทีมันอยู่ที่ตัวเราจริงๆนะครับคือทุกคนมีปัญหาหมดแหละครับทุกคนมีปัญหาหมดแต่ว่าบุ๊กรู้สึกว่าทุกปัญหามันต้องมีทางออกมันเป็นคำเบสิกมากเลยนะแต่วันหนึ่งถ้าเราผ่านปัญหานี้มาได้แล้วเรามองกลับไปอ่ะบุ๊กว่าทุกคนเคยเจอครับปัญหาบางทีแม่งหูใหญ่ที่สุดในโลกแบบเราคงผ่านไปไม่ได้แน่ๆเราแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเราผ่านปัญหานั้นไปได้เราจะมองว่าเฮ้ยตอนนั้นเราผ่านมาได้ยังไงนะถามว่าอยากกลับไปเจอไหมก็คงไม่อยากแต่ว่าถามว่าถ้าสมมติเรามองย้อนกลับไปอ่ะเรารู้สึกว่าหูมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับพอโตขึ้นมาอย่างเงี้ยก่อนบุ๊กก็คิดว่าความสุขมันเป็นเรื่องยากมากเลยนะจนมาวันหนึ่งวัยหนึ่งบุ๊กรู้สึกว่าความสุขมันก็เป็นเรื่องง่ายมากจนมาอีกวัยหนึ่งบุ๊กก็รู้สึกว่าความสุขบางทีมันก็กลายมาเรื่องใหญ่อีกแล้วอ่ะมันหายากอีกแล้วอ่ะคือบุ๊กว่าทุกช่วงอายุทุกช่วงเวลาทุกวันมันเปลี่ยนได้หมดเลยครับคนเราความคิดมันเปลี่ยนได้เรื่อยๆบุ๊กรู้สึกมันอยู่ที่วันที่เราเจอวันนั้นนะชีวิตมันต้องขึ้นลงอย่างเงี้ยมันเป็นกราฟที่สวยงามอยู่แล้วครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับใช่อยู่ที่เราจะ stable รักษาใจตัวเองได้มากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นคนตั้งโจทย์ให้ชีวิตตัวเองตลอดนะเป็นคนมีโกผมต้องมีภาพใหญ่อะถ้าผมไม่มีภาพใหญ่ผมจะหาทางไปสู่สิ่งนั้นไม่ได้เช่นสมมุติว่าวันนี้คิดแบบไวๆนะถ้าเราอยากเป็นนักแสดงที่ได้สุพรรณหงส์เราต้องทำยังไงวะเห็นไหมพอมันมีภาพใหญ่เนี่ยถ้าเราจะไปถึงนั้นได้มันจะเห็นระหว่างทางโอเคถ้าคุณอยากไปได้รางวัลคุณก็ต้องไปดูบทที่มันดี ต้องเลือกบทที่มันแบบว่าสามารถพาให้เราไปถึงสิ่งนั้นได้โอเคถ้าการแสดงคุณไม่ดีคุณก็ต้องไปเรียนผมเป็นคนแบบมีภาพเป็นคนคิดภาพใหญ่ให้กับชีวิตเสมออะไรครับใช่ตลอดแต่ว่าตอนเด็กอาจจะคิดไม่ได้นะเพิ่งมาคิดได้ตอนหลังจาก23มาเนี่ยเริ่มคิดได้แล้ว พอมานั่งคิดช่วงที่แบบสับสนกับตัวเองเนี่ยพอมาดูตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเรามีเป้าหมายกันเยอะเรารู้ว่าตอนนี้เราอยากทำอะไรเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองนะครับใช่แล้วก็รู้สึกว่าอยากไปต่อรู้สึกว่าสนุกกับการใช้ชีวิตแล้วก็สนุกกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วยังทำไม่ได้อะไรเงี้ยรู้สึกท้าทายดีใช่รู้สึกสนุกมันเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีเลยใช่เป็น energy ที่ดีใช่เพราะผมก็เป็นคนชอบเอาชนะมันไม่มีใครชนะทุกอย่างหรอกแต่สุดท้ายแล้วผมกล้าทำไงไม่ใช่ว่าผมคิดแต่ผมไม่ได้กล้าทำผมจะเสียใจมากกว่าถ้าผมมองกลับมาแล้วผมใช่ไหมวันนั้นเราไม่อยากทำสิ่งนี้วะตอนนั้นแบบกลัวอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็แค่รู้สึกว่าถ้าวันเนี้ยผมจะทำอะไรแล้วผมแพ้หรือว่าผมจะเจ๊งแล้วก็ได้ทำไงก็ทุกอย่างที่มันพลาดมันก็จะนำไปสู่เส้นทางที่มันใช่ไปเรื่อยๆหมายถึงว่าถ้าเราพลาดสัก10 ครั้งเราก็แค่เรียนรู้จนมาถึงสิ่งที่มันจะซักเซสได้ในสักวันก็รู้สึกว่าแพ้ก็แพ้ได้ก็ไม่เป็นไรใครมันจะไปชนะทุกอย่างใช่ไหมฮะไม่เป็นไรดีใจที่ได้ทำมากกว่าแต่จะรู้สึกเสียใจถ้าไม่ได้ทำสิ่งนั้นมากกว่าเพราะเวลาผ่านไปไวถ้าทำได้ก็จะเก่งขึ้นก็จะพราวขึ้นก็จะโอเคขึ้นใช่ฮะบรรทัดฐานเราก็จะแบบ
จะสเตเบิลจะนิ่งขึ้นทุกอย่างมันจะดีใช่ครับคือเรามีโกของเรานะคือบุ๊กก็ไม่รู้ว่าเป็นเป้าหมายหรือเปล่านะครับคือตัวบุ๊กกับบุ๊กอยากมีบ้านนะครับใช่เพราะว่าบุ๊กก็รู้สึกว่าบุ๊กก็อยากย้ายครอบครัวไปอยู่ตรงจุดตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นเป้าหมายที่เราถ้าสมมติไม่เอาเรื่องการแสดงนะครับก็เป็นเป้าหมายที่ใหญ่สำหรับเราเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยากตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกอยากให้ที่บ้านสบายแบบว่าตื่นเช้ามารดน้ำต้นอะไรอย่างเงี้ยฟิลนั้นครับใช่แต่ว่าถ้าสมมุติแบบว่าโกในชีวิตอันนั้นคือเป้าหมายหลักครับแต่ว่าบุ๊กก็บางอย่างมันก็ยังไม่ได้พร้อมเหมือนที่ฟอสบอกบุ๊กว่ารู้สึกว่าบางอย่างพอเราโตขึ้นมาสเต็ปหนึ่งแล้วอะทุนทรัพย์เราก็มีแหละใช่เราก็มีแหละมันก็คิดเยอะขึ้นนะครับใช่มันคิดเยอะขึ้นมากๆเลยครับพอเราจะเสียเงินก้อนอย่างงี้ใช่ปะแบบก็เกือบหมดตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวอนาคตไปอีกพอโตขึ้นมันไม่ได้คิดว่าถ้าเรามีเราจะเอาเงินทั้งหมดไปลงเลยนะพอโตขึ้นมาเราก็เสียดายอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ส่วนเป้าหมายเล็กๆบุ๊กก็มีอยู่ปะปายเลยครับอย่างของบุ๊กอะบางทีความสุขของบุ๊กนะครับมันอยู่ที่วันเลยบุ๊กตั้งโกให้ตัวเองว่าวันนี้บุ๊กจะทำอะไรบ้างถ้าบุ๊กได้ทำมันสำเร็จบุ๊กดีใจมากเลยครับวันนั้นบุ๊กจะนอนหลับแบบดีจังเราได้ทำตามเป้าหมายของเราเสร็จแล้วแต่วันไหนทำไม่สำเร็จก่อนบุ๊กเคยนอยตัวเองนะยอมรับตรงๆเลยว่าโอ้โหอะไรวะแค่3อย่างเนี้ยมันจะอะไรนะแบบทำไมเราทำไม่ได้วะอะไรเงี้ยตื่นก็ตื่นสายแล้วจะทำทันได้ยังไงอะไรเงี้ยก็โทษตัวเองสุดท้ายแล้วบุ๊กกลับมานั่งคิดอะชีวิตไม่มีความสุขเลยครับอย่าไปกดดันตัวเองมากเกินไปครับใช่อยู่กับปัจจุบันดีกว่าว่าเราเราแค่ตั้งเป้าหมายเราก็เก่งมากแล้วอะเราไม่ได้ใช้ชีวิตเลื่อนลอยแบบว่าตื่นเช้ามาเว้ยไม่ทำอะไรเลยไม่นู่นไม่นี่แค่เราคิดว่าเฮ้ยเราจะไปเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานเราก็เก่งมากๆแล้วครับภูมิใจมากครับภูมิใจมากเอาจริงๆรู้สึกว่าบุ๊กเก่งมากครับที่ผ่านแบบว่าหลายๆปัญหามาได้บุ๊กว่าสิ่งที่ยากที่สุดเลยคือผ่านกับตัวเองครับบุ๊กว่าหลายๆคนเป็นแหละบางทีมันกดดันตัวเองบุ๊กว่าพอโตขึ้นทุกคนมีเรื่องกดดันอยู่แล้วครับแล้วบุ๊กก็รู้สึกว่าบุ๊กเก่งมากด้วยที่บุ๊กก็สามารถเป็นที่พึ่งของที่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยบุ๊กก็รู้สึกบุ๊กดีใจมากๆแล้วครับหรือจริงๆแล้วถ้าสมมติใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นที่พึ่งให้ใครไม่ได้ไม่เป็นไรเลยนะจริงๆเราดูแลตัวเองไม่ลำบากใครบุ๊กว่าก็เก่งมากๆแล้วครับบุ๊กจำได้ว่าตอนนั้นบุ๊กมีเงินอยู่70,000เรียนจบมานะครับมีเงินอยู่70,000แล้วบุ๊กรู้สึกว่าโอ้บุ๊กแบบตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรครับบุ๊กรู้สึกว่ามันเป็นเงินที่เยอะมากๆเลยใช่มันเป็นเงินที่เยอะมากๆเลยนะครับแค่มองย้อนกลับไปตอนนั้นเราก็ยังเด็กจริงๆแหละบางทีคืองานในวงการมันไม่ง่ายครับคือตอนนั้นบุ๊กมีเงินอยู่70,000ใช่ไหมครับบุ๊กคิดว่าเดี๋ยวบุ๊กจะใช้ชีวิตไปตลอดเรื่อยๆแต่บุ๊กก็ไม่ได้คิดว่าเดี๋ยวบุ๊กจะอายุ40 50 60อย่างเงี้ยเงินนั้นมันก็คงไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดใช่เพราะตอนนั้นบุ๊กก็คิดแค่นั้นจริงๆอะครับนั่นแหละครับบุ๊กก็รู้สึกว่าเราก็โตขึ้นเราก็จัดการชีวิตตัวเองได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนั้นเหนื่อย ผมเหนื่อยมากช่วงนั้นอะช่วงนั้นโคตรลำบากเลยอะไรเงี้ยก็เป็นช่วงที่แบบว่าเราตั้งใจแล้วว่าเราแบบอยากเข้าวงการผมนับตรงนั้นเป็น day 1แล้วกันรู้สึกแบบอยากทำอะไรสักอย่างกับชีวิตตัวเองอันนั้นผมว่าน่าจะเป็น day 1ของผมรู้สึกเหนื่อยมากแบบเหนื่อยมากรู้สึกว่าโหทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้วะทำไมคนอื่นเขาดูอะไรได้มาง่ายจังทำไมของเรายากจังใช่รู้สึกเหนื่อยมากช่วงนั้นนะถามว่าคิดถึงมันไหมก็ไม่ได้คิดถึงมันเท่าไหร่เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีความทรงจำอะไรที่มันแบบรู้สึกว่าทำให้เราต้องคิดถึงอันนั้นเพราะช่วงนั้นเราเหนื่อยจริงเราเหนื่อยเราลำบากอะไรอย่างเงี้ยเราผิดหวังเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันนอยอะไรอย่างเงี้ยนอยเราก็ยังมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะหมายถึงว่ากับตัวเองนะครับแล้วก็กับทางในวงการก็ยังไปได้อีกเรื่อยๆตอนอะไรเงี้ยก็ยังมีหลายอย่างที่อยากทำอะไรเงี้ยใช่ก็ยังรู้สึกว่ายังมีอีกหลายความฝันเลยที่เรายังแบบยังเดินไปได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่อาจจะไม่ได้คิดถึงเดย์วันเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนั้นมันเหนื่อยมันลำบากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถ้ามานั่งคิดก็ช่วงนั้นมันก็เราก็ผ่านอะไรกันมาผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็ต้องขอบคุณตัวเองที่เจอใช่เพราะว่าผมก็เป็นถ้าในช่วงที่เหมือนเด็กหลายๆคนที่แบบว่าไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรอะไรเงี้ย
มันเป็นช่วงแบบค้นหาตัวเอง ช่วงนั้นก็สับสนมากเพราะว่าเพื่อนหลายๆคนก็ทำงานกันแล้ว บางคนก็เป็นผู้ประกอบการ บางคนก็เป็นเจ้าของบางอย่าง บางคนก็ในสายงานตัวเองก็โต เราแบบเหมือนเคว้งอะช่วงนั้นอะใช่ครับ เหมือนที่บุ๊กบอกว่าเก่งมาก เก่งแล้ว เก่งแล้วใช่เก่งแล้ว ก็สนุกดี บุ๊กรู้สึกว่ามันไม่รู้สิบุ๊กก็จะบอกว่าบุ๊กก็ไม่ได้เป็นคนฝันสูงอะไรขนาดนั้นนะครับเราค่อยๆฝันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถามว่าเรามีเป้าหมายไหมเรามีความฝันไหมเราก็มีครับผมใช่แล้วมันก็มีหลาย ๆ สิ่งที่เราก็อยากพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ยบางอย่างเราก็อยากพัฒนาเพื่อตัวเอง บางอย่างเราก็อยากพัฒนาเพื่อคนอื่นอะไรเงี้ยใช่มันก็มีสิ่งนั้นอยู่ครับแต่ว่าอย่างที่บุ๊กบอกบุ๊กไม่ค่อยได้กดดันอะไรตัวเองมากขนาดนั้นแล้วครับแต่ว่าก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดครับผมฟอสโตขึ้นเยอะครับใช่ฟอสโตขึ้นเยอะแบบว่าถ้าเอาแค่ในวงการเลยนะครับคือฟอสเป็นคนมีความฝันแต่แรกอยู่แล้วครับใช่แล้วความฝันของฟอสมันก็ค่อยๆเขาเรียกว่าอะไรค่อยๆคลายทีละเปราะไปเรื่อยๆนะที่รู้จักฟอสมาอันนี้เอาแค่ที่เรารู้จักกันตอนที่ GMM นะครับใช่เพราะเราก็มาคุยเรื่องความฝันอะไรกันบุ๊กก็รู้สึกว่าบุ๊กก็ดีใจมากๆที่แบบฟอสค่อยๆเคลียร์ความฝันตัวเองได้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ยินดีมากๆเลยใช่ครับเก่งมากครับเก่งมากเก่งจริงๆครับฟอสเป็นคนเก่งอยู่แล้วครับบุ๊กรู้มาตลอดว่าฟอสเป็นคนเก่งครับแต่ว่านั่นแหละคนเรามันก็คือบุ๊กก็ไม่รู้แหละฟอสอย่างที่ฟอสบอกที่ฟังฟอสเมื่อกี้คือฟอสก็มีเรื่องที่ตัวเองรู้สึกว่าอยากพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับบุ๊กก็รู้สึกว่าฟอสเก่งมากแบบว่าพยายามเรื่องไหนที่ไม่ถนัดก็ทำจนถนัดทำจนได้อะอย่างเต้นอย่างเงี้ยฟอสไม่ถนัดกับร่างกายตัวเองใช่ปะ LOL ฟอสก็ทำจนได้อะไรเงี้ยเรื่องร้องฟอสก็ทำจนได้อะไรเงี้ยคือแบบนับถือครับใช่คือคนเรามันไม่จำเป็นต้องมีกิฟต์มาตลอดแบบคนเรามันอยู่ที่ความพยายามนะครับถ้าพยายามเราก็ทำได้ครับบุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กถ้าไม่มีฟอสก็ไม่มีบุ๊กวันนี้เหมือนกันครับใช่บุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กก็โตมาได้เพอฟอสเหมือนกันครับเราผ่านปัญหากันมาเยอะมากเราได้แชร์ความคิดกันเราได้ทะเลาะกันเราได้ดีใจด้วยกันเราได้นั่งคุยกันเราได้คุยความฝันกันเราได้แชร์ความฝันกันบุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กกับฟอสมันโตกันมาแบบมันยิ่งกว่าเพื่อนแล้วอะคือทุกวันนี้อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้คุยกันนะครับแต่คือเรารู้ว่ามันคืออะไรอะเรารู้ว่าฟอสคือเซฟโซนแบบไหนอะเรารู้สึกว่าเราดีใจที่แบบว่าเป็นฟอสอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าให้พูดแบบว่าถ้ามีคนถามว่าฟอสบุ๊กถ้าย้อนเวลากลับไปได้บุ๊กอยากคู่กับใครอะไรเงี้ยสมมตินะเราเป็นพาร์ทเนอร์กันใช่ไหมครับบุ๊กก็คิดไม่ออกนะว่าถ้าไม่ใช่ฟอสบุ๊กก็ไม่รู้จะเป็นใครเหมือนกันเพราะว่าบุ๊กรู้สึกว่ามันดีที่สุดแล้วครับรู้สึกอย่างนั้นจริงๆครับบุ๊กแบบโตขึ้นแบบเยอะมากๆแบบเยอะมากจริงแบบโหแบบอะไรหลายอย่างมันหล่อหลอมให้เราแบบเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันด้วยตัวของบุ๊กเองด้วยความพยายามทำให้เราแบบบุ๊กได้สิ่งนั้นมาก็รู้สึกดีใจกับเขามากๆทุกอย่างแหละคือเราก็อยากเห็นแบบว่าบุ๊กไปได้ไกลที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ด้วยความที่เราอะมีแต่ความหวังดีให้คือก็อยากให้บุ๊กไปได้ไกลที่สุดถ้าเทียบจากวันแรกคือมาไกลมากๆแล้วใช่ถ้าในวันนี้จะไปได้ไกลก็คืออยากจะเชียร์ให้แบบให้สุดพลังอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ถามว่าถ้าเรียนรู้อะไรจากบุ๊กก็ผมก็เยอะเหมือนกันผมก็รู้สึกว่าถ้าไม่มีบุ๊กเนี่ยผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่ามันชีวิตมันจะเป็นยังไงเหมือนกันแบบว่าเพราะเรามันถ้าช่วงแรกๆมันก็มีอะไรที่มันแตกต่างกันเยอะตอนนี้มันก็กลายเป็นอะไรมันทำอะไรมันก็ดีไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มันก็รู้สึกแฮปปี้มากๆถ้าให้เลือกได้วันแรกเดย์วันก็เลือกบุ๊กเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คิดคนอื่นไม่ออกแล้วใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากไปเล่นคนอื่นด้วยในหัวเรามันไม่เคยมีเรื่องพวกนั้นเลยมีอยู่แค่เล่นไปด้วยกันไปเรื่อยๆหรือไม่ก็แยกกันไปเลยต้องเล่นไม่มีใครต้องเล่นอะไรทั้งนั้นนะ ต้องขอบคุณพี่ถานะ ตาเขานี่เหมือนเพชรเซนดีครับเซนเขาระดับเทพพี่ถาผมยังมองตัวเองไม่ออกเลยผมจะคู่กับบุ๊กได้ไงตอนแรกบุ๊กก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะอยู่กับฟอร์ยังไงวะมันต่างกันมากอ่ะพี่ถาเขาพูดคำเดียวพี่เชื่อผมก็พี่เชื่อพวกผมไม่เชื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นฟิลนี้จริงๆแต่พออยู่กันไปเรื่อยๆโอเคมันเขาคงเห็นสิ่งนะวันเนี้ยที่เราไม่เห็นแหละแต่เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่จริงบุ๊กกับฟอสเหมือนในนี่เหมือนกันนะถ้าให้นึกภาพแบบคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือฟอสอะก็คือมีนิสัยอีกแบบหนึ่งใช่ไหมบุ๊กก็มีนิสัยอีกแบบหนึ่งใช่คือมันต่างกันมากครับเหมือนถ้าสมมติคนแต่งงานกันใช่ไหมครับสมัยก่อนมันเรียกคุมถุงชนอะ อืม เออ อยู่กันไป คือมันจะเป็น อยู่กัน ฟิลนั้น มา อะมันจะเป็นฟิลนั้น มี จ เอง ริง เออ ๆ คือสุดท้ายแล้วมันอยู่กันไปอยู่กันมา มันมันเจอตรงกลางกันมันก็อยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่มันหวังดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้มีใครคิดร้ายอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนจะบอกว่าแบบเหมือนนิวเตนิวอะไรเงี้ย อืม เปิดมาแบบใส่กันเลยอะไรเงี้ยโอ้โหช่วงแรกตีกันเยอะมาก อืม ใช่ มีคนพูดอย่างเงี้ย แล้วคนก็ชอบด้วยนะ ผมก็งงเหมือนกัน ชอบที่ตีกันเลย เราไม่ได้มาแข่งกันอะเราลงเรือลำเดียวกัน เราต้องพายไปด้วยกันนะอะไรเงี้ย ใช่ ฟอร์ดบุ๊กมันก็ต้องไปด้วยกันไปเรื่อยๆนะอะไรเงี้ย ใช่ ถ้าเราทะเลาะกันแต่เรายังแบบเราไม่ได้หวังดีต่อกัน ผมว่าเนี่ยมันก็ยากแล้ว แต่โชคดีที่ว่าเราไม่ได้เคยมีเรื่องพวกนั้น มันเลยไปกันได้เรื่อยๆ แล้วเราก็ซัพพอร์ตอะไรที่เราซัพพอร์ตกันได้เราก็จะทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ เพราะเราก็อยากให้ทั้งคู่ไปได้ไกลๆแหละ บุ๊กก็อยากให้ผมไปได้ไกล ผมก็อยากให้บุ๊กไปได้ไกล บุ๊กชอบคำว่าลมใต้ปีกมากเลยครับ พัดให้เรา ลอยไปได้เรื่อยๆนะฮะ ชอบมากเลยครับ ก็รู้สึกขอบคุณนะขอบคุณมากๆคิดอะไรไม่ออกเลยนะคำว่าขอบคุณอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็พูดไงดีอะเรามาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่คิดว่าคนเขาจะแบบรักเราขนาดนี้ใช่บางคนแบบ คือมันมีหลายเหตุการณ์แล้วก็หลายอย่างมากที่มันแบบประทับใจเรานะบางทีเรานึกขึ้นมาก็แบบบางทีแฟนคลับเนี่ยเขารู้จักเราดี มากกว่าเรารู้จักตัวเองนะ บางทีอ่ะจริงๆนะฮะผมแบบบางทีเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าผมมีไฝตรงมือ จริงๆผมไม่รู้เลยเกิดมา ผมไม่เคยสังเกตเลย แฟนคลับเนี่ยสมมติว่ามันมีงานที่เป็นความลับเนี่ยมือฟอสมีไฝตรงนี้ แล้วก็มีแผลเป็นตรงนี้ ผมแบบว้าไม่มีได้ไง พอดูมือตัวเอ้าปูนี่ว่า อย่างที่บอกว่าเขารู้จักเราดีกว่าตัวเราเองอีก เลยเป็นเรื่องเล็กน้อยๆนะเปรียบเทียบแบบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับใช่บางทีแบบเราเปลี่ยนไปนิดนึงแต่แฟนคลับรู้แล้วว่าวันเนี้ยเราเจออะไรมาอย่างเงี้ยเขาก็จะมาให้กำลังใจแหละหรือว่าบางทีแบบเขาคิดว่าเราเจอเรื่องนี้เราต้องแบบแบบเผชิญกับสภาวะอะไรอยู่หรือเปล่าเขาจะมาให้กำลังใจสำหรับแฟนคลับรู้สึกแบบขอบคุณมากๆขอบคุณทุกอย่างเลยที่ทำให้แบบนี้ครับใช่ขอบคุณที่เป็นความสุขให้กัน แล้วก็ขอบคุณที่เราเป็นความสุขให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนแบบมันเกื้อกูลกันแล้วก็ถ้าเทียบจาก day 1ที่แฟนคลับเรามีเท่านี้วันนี้มันมีใหญ่ขึ้นเราก็รู้สึก appreciate กับสิ่งนี้เสมอมาครับใช่เป็นลมใต้ปีก เหมือนที่พี่บอกเลยครับเขาเป็นลมใต้ปีกจริงๆครับเอาจริงๆพวกผมเหมือนนกอะเหมือนลูกนกอะครับใช่คือถ้าสมมตินกมันไม่มีลมอะมันก็บินขึ้นไปเองไม่ได้หรอกครับใช่บุ๊กก็อยากขอบคุณจริงๆครับขอบคุณที่คอยซัพพอร์ตมันอาจจะเป็นคำเดิมๆนะครับแต่ว่ามันคือคำนี้จริงๆครับคือเหมือนที่บุ๊กเคยบอกมาเมื่อนานมาแล้วครับบุ๊กบางทีบุ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาได้ความสุขจากเราไปแบบไหนอะไรเงี้ยครับแต่บุ๊กแบบรู้สึกบุ๊กโคตรโชคดีเลยบุ๊กโคตรโชคดีมากๆที่แบบมีพวกเขาอยู่แบบคอยซัพพอร์ตกันมาตลอดคอยช่วยเหลือกันมาตลอดนะครับแล้วแบบบุ๊กรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรคำว่านอกจากว่าขอบคุณแล้วอะครับรู้สึกว่าเราแค่เราทำผลงานของเราให้มันดีให้เขาดูแล้วเขามีความสุขทำให้พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆให้รู้สึกว่าเขาภูมิใจนะที่เขามารักเราอะไรเงี้ยบุ๊กรู้สึกบุ๊กอยากตอบแทนเขาสิ่งที่บุ๊กตอบแทนเขาคงมีได้เท่านั้นจริงๆครับใช่บุ๊กก็พยายามทำตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุดครับเพื่อไม่ใช่เพื่อกดดันตัวเองหรืออะไรนะบุ๊กอยากทำเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาโชคดีนะที่มาชอบบุ๊กอะไรเงี้ยครับเรื่องนี้เขียนมาจาก Canon Indie ครับใช่เป็นดนตรีไวโอลินเป็นหลักครับก็คือเป็นไวโอลิน3ตัวครับที่บรรเลงไปด้วยกันไม่รู้จบใช่แล้วเขาก็เอาแต่ละตัวโน้ตหรือว่าความหมายของเพลง Canon Indie แล้วก็ความหมายของตัวโน้ตที่ใช้ในด้านดนตรีบุ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับใช่เอามาเขียนเป็นแต่ละตอนใน
ในซีรีส์ซึ่งบุ๊กรู้สึกว่าหูบุ๊กอ่าน หรือว่าบุ๊กไปรู้มานะบุ๊กรู้สึกว่าหูคนที่เขาครีเอทีฟเนี่ยเขาครีเอทีฟจริงๆนะเขาเอาเพลงหนึ่งที่อะเพลงทุกเพลงมีความหมายอยู่แล้วอะแต่เขาเอาตัวโน้ตในนั้นที่เอามาใช้หรือว่าเขาเรียกว่าการบังคับเหมือนคนที่เล่นอันเนี้ยครับเขาจะมีสัญลักษณ์ของเขาใช่ไหมครับสมมติเอาลงก็คือเหมือนแบบความรู้สึกของตัวละครที่ลงไปอะไรเงี้ยบุ๊กรู้สึกว่าหูเข้าใจแล้วว่าทำไมทำไมชื่อเรื่องมันถึงยาวขนาดนี้ครับใช่แล้วก็มันเกี่ยวกับเรื่องสืบสวนสอบสวนด้วยอะไรเงี้ยมันก็บุ๊กก็รู้สึกว่ามันเข้ากับเพลง Cannot Indy มากเลยครับใช่แล้วเพลง Cannot Indy ก็เป็นเพลงหลักในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับ นักอาชญาวิทยาที่ได้มาเจอกับนักข่าวอาชญากรรมนักข่าวนั่นแหละนักอาชญากรรมใช่ก็คือบทเพลง ซึ่งเขาเนี่ยมาตามโน้ตที่ส่งไปเขาก็เลยทำให้เราได้ไปเจอเขาแต่ว่าพอไปเจอกันเนี่ยมันเกิดเหตุฆาตกรรมซึ่งฆาตกรรมมันไม่ใช่ฆาตกรรมธรรมดาด้วยเขาก็เลยตกมาเป็นผู้ต้องสงสัยเราก็เลยต้องเข้าไปช่วยสืบสวนสอบสวนว่าเขาอะยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราได้ไปเจอเขาแล้วก็ด้วยปมและเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เราต้องไปช่วยกันตามหาความจริงซึ่งความจริงที่ว่านั้นเนี่ยเขาเป็นคนเดียวที่รู้แต่ว่าเมนพอยต์หลักก็คือเขาความจำเสื่อมเราจะทำยังไงดีล่ะครับว่าจะเป็นเรื่องของการตามหาความจริงใช่หรือความจริงนั้นมันมีหรือไม่มีอยู่เลยนี่เห็นไหมมันคือความสนุกใช่ไหมฟังแล้วมันก็ดูแบบมันดูซับซ้อนมันก็เลยน่าติดตามแล้วนะครับใช่แต่ผมอยากรู้ทำไมต้องเป็นฟอนต์บุ๊กอะเรื่องนี้ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยถามเหมือนกันไม่เคยถามพี่เติ้ลไม่เคยถามเหมือนกันใช่ไม่เคยถามคนเขียนบทด้วยแต่ว่าคนเขียนบทเอาจริงๆเขาอยากให้เป็นฟอนต์บุ๊กครับบุ๊กว่าเขาคงเห็นภาพอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะเขาบอกต้องฟอนต์บุ๊กเท่านั้นเลยผมก็แบบทำไมอะครับผมอยากรู้แต่เขาก็ไม่เคยเล่าให้ผมฟังอะไรเงี้ยเป็นแทนคุณนะครับเป็นนักอาชญาวิทยาก็คือทำงานเป็นแบบว่าช่วยตำรวจเนี่ยในการสืบสวนสอบสวนตามหาคนร้ายยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราเกิดเหตุการณ์คดีหนึ่งมีผู้ต้องสงสัย4 คนเราเนี่ยต้องไปดูพฤติกรรมของผู้ต้องสงสัยทั้งหมดเอามาสอบสวนเพื่อหาว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเข้าข่ายเป็นฆาตกรหรือเปล่าหรือมีพฤติกรรมอะไรที่น่าสงสัยเราต้องไปช่วยตำรวจเนี่ยวิเคราะห์พฤติกรรมใช่เพราะว่าเราไม่รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นฆาตกรอะไรเงี้ยก็ต้องมีผมที่เป็นนักอาชญาวิทยาในการมาช่วยวิเคราะห์ใช่ครับก็ได้คุยกันนะอาชญาวิทยาตัวจริงเขาก็บอกว่าถ้าชีวิตปกติมันก็ปกติแหละคาแรคเตอร์แต่ละอาชีพเนี่ยมันก็มีหลายคนก็มีหลายแบบแต่ว่าพอเวลาทำอยู่ในงานอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแพทเทิร์นเดียวก็คือเราก็เป็นคนช่างสังเกตไหวพริบดีอ่านคนออกเป็นคนอ่านสถานการณ์ได้ไวอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็จะมีคำพูดในเชิงจิตวิทยาในการสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ยากประมาณนึงครับแต่ว่าโชคดีที่เราได้เวิร์กช็อปเลยทำความเข้าใจแล้วก็บวกกับเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันโฟกัสไปที่ความสัมพันธ์ของตัวละครค่อนข้างเยอะแต่ว่าเรามีอาชีพไว้หมายว่าให้เกาะเป็นคาแรคเตอร์เป็นแบบเป็นลุคที่แบบให้แฟนๆได้ดูเลยครับแต่หลักๆเราแบบโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์แต่ตัวนี้เขาหนักไปเยอะตอนนี้เขาจะเป็นฟิลแบบมีหลายเลเยอร์กว่าอะไรเงี้ยผมสุดท้ายแล้วก็เป็นคนอบอุ่นมันเป็นฟิลในงั้นเลยใช่ซึ่งอันนี้ไม่ไกลตัวเท่าไหร่อันนี้อวยตัวเองอะอวยตัวเองแล้วตัวเองก็อบอุ่นนะแต่ต้องให้คนอื่นพูดเนาะอบอุ่นก็รับบทเป็นนักข่าวอาชญากรรมครับผมใช่ซึ่งเราก็มีเป้าหมายของเราหลักๆเลยก็คือค้นหาเรื่องพ่อตัวเองครับแล้วก็เรื่องความรักในอดีตครับผมใช่เรื่องพ่อตัวเองก็คือพ่อตัวบทเพลงเนี่ยเสียความจำไปตอนอายุ17ครับผมใช่แล้วก็ก็พอเสียความจำไปปุ๊บเราก็เสียพ่อไปด้วยเราจำได้ว่าพ่อเราไม่ใช่คนแบบนี้นะที่โดนคดีหรืออะไรอย่างเงี้ยพ่อเราโดนคดีครับผมใช่แล้วก็เสียชีวิตไปเราก็รู้สึกว่าเราอยากตามหาความจริงให้ได้เพราะว่าความทรงจำลางๆเราคือพ่อเราไม่ใช่เป็นคนไม่ดีใช่เราก็พยายามจะไปเรียนนักข่าวเพื่อสืบสวนว่าเพื่อเอาคดีนี้กลับมาว่าเฮ้ยพ่อเราไม่ผิดนะมาพิสูจน์นะครับใช่แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือความต้องการของตัวบทเพลงก็คือเรื่องความรักในอดีตครับผมใช่ซึ่งมีสิ่งที่มากระตุ้นเขาก็คือไดอารี่เล่มหนึ่งที่ส่งมาว่าฉันเป็นคนรักเธอนะด้วยตัวบทเพลงก็เป็นคนที่โหยหาความรักอยู่แล้วครับ
ใช่คือไม่ได้โหยหาขนาดนั้นนะแต่ว่าแค่ฟีลแบบว่าเราก็อยากรู้ว่าคนรักเก่าของเราคือใครอะไรเงี้ยเขาส่งมาแล้วแบบเป็นไดอารี่ที่แบบเราเขียนเรื่องราวมากมายที่แบบเราคลั่งไคล้เขามากมันคลั่งรักมากแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่หวานแหววมากเลยครับใช่เราก็เลยไปตามไดอารี่ไปหาเขาอะครับที่ก็คือแทนคุณนั่นเองใช่ซึ่งพอไปเจอจริงๆเราไปเจอคดีฆาตกรรมเหมือนที่ฟอสบอกแล้วก็ไปเจอแทนคุณแต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแทนคุณคนนี้ไม่เหมือนไดอารี่ที่เราเขียนเลยแต่ว่าคนเราก็เปลี่ยนไปได้ผ่านไป10 ปีอะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนไปได้เราก็เลยต้องตามหาความจริงว่าเขาคือแทนคุณตัวจริงไหมแล้วเรื่องพ่อของเราก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าพ่อของเราทำผิดจริงไหมแล้วเราก็ต้องตามหาตัวเองด้วยว่า17 ปีที่หายไปของเรามันเกิดอะไรขึ้น อย่างเรื่องเนี้ยด้วยความที่ผมกับบุ๊กก็เล่นกันมาหลายเรื่องแล้วมันเลยทำให้เรามีความสบายตัวแล้วก็มีความออโต้บางอย่าง แต่ว่าเรื่องนี้ที่มันเป็นความรักที่มันแบบลึกซึ้งอะไรเงี้ยภาพบางภาพที่เราคิดเนี่ยเราเล่นไปโดยที่ว่ามันก็ยังไม่ใช่สำหรับเขาไงมันก็เลยแบบนี่ก็สนิทกันไงพี่มันเขาบอกไม่เขาไม่ได้อยากได้อย่างนี้เขาอยากได้อะไรที่มันคนไม่เคยเจอกันอะแล้วก็เราจะเล่นยังไงวะก็กูเคยเจอกันไปแล้วอะไรเงี้ย มันก็จะมีเป็นความยากนั้นแทนอะไรอย่างเงี้ยใช่อะไรเงี้ยใช่เขาอยากได้ความสดใหม่กลับมาในความที่เรามันเหมือนแบบชินมือกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากได้ความสดใหม่กับความรักที่มันลึกซึ้งยากนะแล้วก็เรื่องของคิวบูแล้วก็แอคชั่นด้วยใช่ครับมีครับมีครบครับเรื่องนี้ มี ครบจริงๆครับ มีเลยครับมีเลยใช่ใช่ บุ๊กก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากพี่เติ้ลเยอะมากเลยครับเพราะว่าเอาจริงเขาเหมือน acting coach ไปด้วยครับเพราะพี่เติ้ลเนี่ยจะวิ่งไปกับหน้ากองบ่อยมากช่วงแรกๆอะครับคือบุ๊กพี่ว่าบุ๊กตั้งใจไปคำในบุ๊กจะโดนบ่อยมากเลยว่าบุ๊กพยายามเกินไปลองปล่อยดูหลังๆพอคิวหลังๆเนี่ยบุ๊กรู้สึกว่าคือเรื่องอารมณ์มาบุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กคอมฟอร์ตมากบุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กเล่นแล้วบุ๊กเหนื่อยอ่ะคือพี่เติ้ลบอกว่าการเล่นซีนอารมณ์หรืออะไรเงี้ยถ้าเล่นแล้วไม่เหนื่อยคือผิดคือเล่นแล้วต้องเหนื่อยเพราะว่ามันคือความรู้สึกเราจริงๆครับถ้าเล่นแล้วรู้สึกว่าออกมาชิลจังมันจะเป็นฟีลแบบว่าเราไม่ได้ใช้ energy ของความรู้สึกเราจริงๆเพราะทุกคนเวลาร้องไห้เราเหนื่อยหมดนะครับหรือว่าเป็นซีนอารมณ์เราโกรธเราอะไรเงี้ยเราเหนื่อยใช่มีแต่ดีใจที่เรารู้สึกเราอิ่มฟูอะไรเงี้ยครับใช่นั่นแหละก็คือสิ่งที่บุ๊กได้มาก็คือได้บทเรียนหลายๆอย่างจากเรื่องนี้มากๆครับแล้วก็ตัวละครก็โตขึ้นมากๆด้วยครับแต่ก็ยังมีความน่ารักอยู่นะครับเดี๋ยวคนถามหาความสดใสก็มีอยู่นะครับใช้คำว่าคาดไม่ถึงใช้คำว่าคาดไม่ถึงมีครับมีสนุกเลยเรื่องนี้เหมือนรถไฟเหาะแต่พูดไปเดี๋ยวคนกลัวไม่มีจัมป์สแกร์นะครับเราไม่ใช่หนังผีนะ ของเราเป็นหนังที่น่าเป็นซีรีส์ที่น่าติดตามคุณดูแล้วคุณจะอยากรู้ต่อไปเรื่อยๆเหมือนชื่อเพลงเลยความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบเมื่อจะเป็นเรื่องพอแฟนดูเรื่องนี้คุณก็จะอยากรู้ตอนต่อไปเรื่อยๆไม่รู้จบเพราะคุณอยากเดาตอนต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นพอดูไปก็รู้สึกว่าอาทิตย์ละตอนมันไม่น่าพอหรอกใช่เพราะอย่างเราตอนเราอ่านบทเรายังแบบตอนเราอ่านบทเรายังแบบอยากรู้ตอนอ่านไปแล้วเนี่ยตอนเราลิทูกันผมอ่านนำไปแล้วจริงใช่คืออ่านของตัวเองแล้วผมอ่านผมหยุดไม่ได้แล้วใช่มันจะอยากอ่านไปเรื่อยๆครับใช่ซีนหล่อมีทุกตอนอ่ะเยอะทุกตอนเลยอ่ะอีพีแรกก็หล่อแล้วคืออ่านบทเรื่องนี้ทุกคนบอกมีแต่คนบอกหวยฟอสบทมึงแม่งเหมือนเดินมาแบบแสงสว่างอ่ะซีนหล่อเยอะมากครับใช่ซีนหล่อโคตรเยอะเลยผมอ่านบทแล้วแบบโอ้โหพีเตอร์เป็นไงมึงเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกฟีลเหมือนเรากลับมาดูฟอสบุ๊กใหม่อีกครั้งหนึ่งจะเป็นในเวอร์ชั่นที่โตขึ้นเหมือนเพิ่งกลับมาเจอกันอะไรเงี้ยผมอธิบายไม่ถูกอ่ะต้องดูจริงๆข้างรักพอกันใช่เรื่องนี้มันซีรีส์รักโรแมนติกใช่ครับมันจะไม่ข้างรักได้ไงล่ะครับ ถ้าทุกคนดูถึง EP 2ก็น่าจะรู้แหละว่าบทเพลงเป็นคนคลั่งรักแทนคุณก็เป็นคนคลั่งรักคนหนึ่งครับใช่คือรักคนง่ายครับใจง่าย ใช่ก็ด้วยความที่เขารู้สึกเขาอยู่ด้วยแล้วสบายใจอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่ผิดที่เขาจะปล่อยตัวเองให้กับคนคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าคนนี้คือใช่อะไรอย่างเงี้ยก็คลั่งรักปกติหลังจากนั้นก็เยอะครับหลังจากเต้นก็เยอะครับใช่เยอะมากครับไม่อยากให้ทุกคนคาดหวัง NC อะไรอย่างงี้นะครับใช่อยากให้ดูเส้นเรื่องเพราะว่าเส้นเรื่องนี้สนุกมากจริงครับใช่แต่ว่าสิ่งที่พี่เติ้ลเขียนหรือว่าคนเขียนบทเขียนอะคือตัวละครเขารักกันจริงๆครับใช่แล้วเขารักที่บริสุทธิ์ใช่ลึกซึ้งเขาใช้คำนี้
ใช่อาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนที่ทุกคนต้องการหรือว่าแต่ว่ามันคือตัวละครครับก็รอดูว่าจะเป็นยังไงครับก็มันก็เป็นการพัฒนาของตัวละครแต่ละตัวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะแค่เฉียดๆก็ได้นะไม่รู้ อยู่ที่ห้องตัดด้วยไม่รู้เขาตัดยังไง แต่เราก็เล่นสุดอยู่ครับ เจอกับอะไรฮะ ความอึดอัด เฮ้ย จริงๆ ผม รักลึกซึ้ง เลยรักลึกซึ้งอึดอัดในช่วงแรกเพราะว่าด้วยความที่ต้องปูเรื่องอะครับถ้าคนดูตอนแรกมาจะรู้สึกว่าเอ๊ะอะไรเพราะว่าเราต้องการที่จะปูเรื่องว่าคือบุ๊กยังไม่ได้ดูนะครับแต่ว่าอันนี้คือคุยกับพี่เติ้ลดูแล้วตรวจเทปแล้วอะไรเงี้ยพี่เติ้ลก็บอกว่าEP 1มันจะอึดอัดนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่เราต้องปูเรื่องว่าตัวละครนี้เจออะไรมาความรู้สึกเขาเป็นยังไงพยายามจะซ่อนเขาเรียกว่าอะไรซ่อนคำถามให้คนดูไว้ก่อนนะครับเพื่อที่คือปกติของสืบสวนสอบสวนอยู่แล้วครับเหมือนเราดูโคนันอะไรเงี้ยเขาก็ต้องทิ้งฮินไว้อยู่แล้วว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับใช่ EP 1 EP 2ก็จะเป็นอย่างนั้นซะเยอะอะไรเงี้ยครับแต่ว่า EP 3 EP 4 5 6ก็ ผจญภัย ผจญภัยครับ ผมพูดไปก่อนนะผมก็จำไม่ได้ จำไม่ได้ ผจญภัยไว้ก่อน ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน คือจำไม่ได้ว่าเรียงยังไง แต่ว่าจำได้ว่าเล่นอะไรไปบ้าง ใช่ครับใช่ ฝากด้วยนะครับความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบนะครับหรือว่า Melody of Secret นะครับผมก็ออนแอร์ทุกๆวันศุกร์นะครับเวลา 20:30 นะครับทางช่องวัน 31 นะครับผมแล้วก็ย้อนหลังได้ที่ ย้อนหลังในที่วิวนะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ใครที่ดูแล้วนะครับติดแฮชแท็กมาคุยกันเยอะๆนะครับกับ #Melody of Secret ตามด้วย EP ที่ออกอากาศด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณค ค รั รับ บ